สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องครบคลิปนะครับคู่มือท่องเที่ยวญี่ปุ่นของเราวันนี้นะจะพาทุกคนซื้อพาสรถไฟแล้วก็จองรถเช่ากัน ก่อนจะไปทำก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องท่องเที่ยวแบบครอบครัวของพวกเราด้วยนะครับเราจะใช้พาสของคิวชูเราก็พิมพ์ JR คิวชูพาสลงไปมันก็จะขึ้นเว็บที่เกี่ยวข้องขึ้นมามีเว็บของ JR เองเลยจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะส่วนพวกเราซื้อผ่านคุกนะครับใช่พอดีวันที่เราซื้อคุกได้ราคาถูกกว่าแล้วก็ใช้ง่ายสะดวกกดจ่ายเงินปุ๊บก็ได้ QR code มาทันทีพี่แม่เขาบอกจองผ่านแอปครั้งแรกได้ลด 5% แต่เราไม่ใช่ครั้งแรกไงลูกข้ามไปเลื่อนลงมาเลือกแพ็กเกจในคิวชูก็จะแบ่งพาสเป็นคิวชูเหนือคิวชูใต้แล้วก็ทั่วภูมิภาคเลยนะทุกคนเราเลือกคิวชูเหนือใช้3วันตรงนี้เลือกวันที่เราจะไปแลกพาสนะทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นวันเดียวกับที่เราจะเปิดใช้ก็ได้รายละเอียดเดี๋ยวอธิบายอีกทีเลือกจำนวนที่จะซื้อเลยนะแม่อ้าวหนูอายุเกินเด็กแล้วอ่ะใช่เศร้าเลยอ่ะจ่ายไปราคารวมผู้ใหญ่4ใบโอ้โหขนลุกมาดูรายละเอียดแพ็กเกจที่สำคัญนะทุกคนเอาอันนี้ก่อนเลยสับสนกันเยอะพาสเนี้ยใช้ขึ้นรถไฟชินคันเซ็นได้เฉพาะเส้นทางระหว่างฮากาตะแล้วก็คุมาโมโตะเท่านั้นนะส่วนวันเปิดใช้พาสวันแรกเราต้องเลือกตอนที่เราไปแลกพาสที่ญี่ปุ่นเลยและก็ต้องเปิดใช้พาสภายใน30วันนับจากวันที่เราแลกพาสมาและเมื่อเปิดใช้แล้วนะบัตรจะมีอายุใช้งาน3วันติดต่อกันเข้าใจกันแล้วก็กดจองเลยเราจะเข้าระบบด้วยอีเมลนะตรงเนี้ยใครยังไม่เคยสมัครใช้ก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนก่อนเนาะกดถัดไปใส่พาสเวิร์ดกดเข้าสู่ระบบได้แล้วก็จะมาหน้ากรอกข้อมูลผู้ใช้พาสนะกรอกนามสกุลและชื่อให้ตรงกับพาสปอร์ตนะครับเลือกเพศวันเดือนปีเกิดสัญชาติจากนั้นกดบันทึกกรอกข้อมูลให้ครบทั้ง4คนเลยนะคะต่อไปข้อมูลการติดต่อก็เลือกหัวหน้าห้องมาสักคนนึงชื่อแม่ก็ได้แล้วก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมลงไปคำนำหน้าชื่อประเทศเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลกดบันทึกเลื่อนลงไปข้างล่างไปที่หน้าชำระเงินเลยครับนี่แม่เขาบอกให้ชำระภายใน2ชั่วโมงกรอกข้อมูลบัตรเครดิตเลยค่ะทุกคนหรือใครจะชำระด้วยวิธีอื่นก็ได้นะให้ข้อมูลเสร็จแล้วกดชำระเงินตอนนี้เสร็จแล้วแม่เขาบอกรายละเอียดคำสั่งซื้อจะถูกส่งไปในเมลแม่มาแล้วน้องไวแท้เช็ควอลเชอร์สิก็จะได้หมายเลขวอลเชอร์แล้วก็ QR code ของทุกคนมาครบเลยมีพาสพร้อมแล้วก็ตามไปเที่ยวกับพวกเราในคลิปยาวด้วยนะคะส่วนใครจะเช่ารถขับด้วยเนี่ยก็ตามมาต่อเลยค่ะเราเช่ารถด้วยเหรอใช่สิบางจังหวัดไปสถานที่เที่ยวธรรมชาติเช่ารถขับสะดวกกว่าเราเลือกเช่าของ Toyota Rent a Car นะสาขาเขาเยอะรับส่งรถสะดวกที่สำคัญราคาไม่แรงเข้าเว็บ Official เขาเลยครับช่องนี้คือสถานที่รับรถเราจะเช่ารถขับที่คุมาโมโตะนะแม่เลือกรับรถแถวสถานีเลยดีกว่าเพราะว่าเราพักแถวสถานีเสร็จแล้วกดค้นหาเขาก็จะขึ้นสาขาบริเวณนั้นมาให้เราดูนะพอเราเอาเมาส์ไปวางตรงสัญลักษณ์ในแผนที่ก็จะมีชื่อสาขาโชว์ขึ้นมาเราจะเลือกสาขาที่ใกล้สถานีที่สุดใช่ไหมแม่ใช่เลือกสาขานี้แหละใกล้โรงแรมเราด้วยกดเลือกเลยลูกต่อไปมาดูตรงนี้ทุกคนติ๊กที่เนี่ยคือคืนแล้วก็รับรถที่สาขาเดิมแต่พวกเราไปคืนรถที่ฟุกุโอกะนี่แม่ใช่เอาเครื่องหมายออกก่อนแล้วก็พิมพ์สถานที่ที่เราจะเอารถไปคืนเอาเป็นบริเวณสถานีฮากาตะกดเครื่องหมายค้นหาขึ้นมาให้เลือกสาขาแล้วเช็คเหมือนเดิมค่ะเอาเมาส์ไปวางก็จะรู้ว่าสาขาที่เราเลือกชื่อสาขาอะไรเราเลือกสาขานี้แหละใกล้สถานีสุดกดเลือกนี่ข้อมูลขึ้นไปอยู่ในช่องด้านบนแล้วแปลว่าเราทำถูกไงต่อไปเลือกวันรับรถเลือกเวลารับรถด้านล่างกดยืนยันวันคืนรถก็เหมือนกันเลือกวันเลือกเวลาแล้วก็กดยืนยันรูปแบบรถยนต์เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับเสร็จแล้วกดยืนยันต่อไปอันนี้สำหรับบ้านที่มีเด็กต้องใช้คาร์ซีทเพราะว่ากฎหมายเขาบังคับก็จะมีค่าเช่าต่างหากบ้านเราไม่ต้องข้ามไปใส่ข้อมูลครบแล้วเริ่มค้นหารถได้เลยราคาตรงเนี้ยคือรวม3วันและรวมภาษีแล้วนะครับทุกคนเนี่ยรถเขามีหลายไซส์นะตั้งแต่มินิคอมแพคไปจนถึงรถตู้เลยเลือกขนาดทางด้านซ้ายนะคะส่วนเราใช้ Eco Plus ก็พอละ
เขาจะมีบอกจำนวนที่นั่ง แล้วก็ซีซีลดอยู่นะทุกคน เราก็เลือกที่เราโอเคอะเอาเท่านี้แหละเครื่อง1,500พอละเหลือ รวมราคามาแล้วแม่อ้าวทำไมมันเกินอ่ะ อ๋อ เรามีค่าคืนต่างสาขาอีก 7,700 เยนอะ เดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดให้ดูตอนท้ายอ่ะต่อไปอุปกรณ์เสริมจ่ายอีกจ้าบัตร ETC ก็ต้องใช้ติ๊กไปประกันเราก็ควรจะเอาเนาะเอาแบบคุ้มครองแพงสุดไปเลยเผื่อไว้ รายละเอียดความคุ้มครองประกันดูที่นี่นะครับ อ่ะต่อไปรายละเอียดของลูกค้า ตรงเนี้ยเราจะต้องใส่ข้อมูลของคนที่จะเป็นคนขับนะ ใส่ชื่อป๋าไปเลยนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมล ประเภทใบขับขี่ทำจากบ้านเราอะไปขับที่ญี่ปุ่นก็จะต้องเป็นสนธิสัญญาเจนีวานะกดเลือกประเทศที่ออกใบขับขี่ด้วย ไทยแลนด์ แล้วกดยืนยันการจองขั้นสุดท้าย ไปค่ะ ใกล้จบแล้วเช็ครายละเอียดข้อมูลทั้งหมด สถานที่รับส่งรถเวลา อุปกรณ์เสริมประกัน รวมเป็นราคาทั้งหมด เลื่อนลงไปล่างสุด ติ๊กยอมรับเงื่อนไข แล้วกดยืนยันการจอง ได้รับอีเมลการจองมาแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมออกเที่ยวแล้วค่ะ ส่วนการจองที่นั่งยูฟุอินโนโมริแล้วก็การสมัครซื้อฟุกุโอกะทัวริสต์ซิตี้พาสเนี่ย เราก็จะมาทำให้ดูใน EP ต่อๆไปนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังจะไปญี่ปุ่นด้วยนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วพบกันที่ญี่ปุ่นค่ะ บ๊ายบาย